สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้ก็ผมมาดูน้ำเหมือนเดิมเนาะดูข้าวเหมือนเดิมนะวันนี้เป็นวันที่8 สิงหาคม 2567เนาะเพื่อนๆนะจะถามว่าช่วงนี้มีเพื่อนๆถามมาว่าเราควรหว่านปุ๋ยรับรวงหรือยังผมก็ตอบแบบตามประสบการณ์ผมเลยนะตามความคิดผมนะหว่านได้แล้วครับหว่านได้นะหว่านได้ก่อนเลยนะเพื่อนนะเพื่อนสามารถหว่านได้เลยใครที่ไปทำนาแล้วมองดูข้าวตัวเองแบบว่ายังไม่ถูกใจนะไม่ถูกใจไงคือต้นข้าวยังไม่ได้แต่งตัวดีมากนักหมายถึงว่ามันยังแค่แกนหรือมันยังดูไม่สมบูรณ์ดีเนี่ยสามารถหว่านได้เลยเพื่อนนะแต่ก็อยากให้เพื่อนเพิ่มปุ๋ยยูเรียผสมสักนิดหนึ่งนะตามความคิดผมนะปุ๋ยยูเรียผสมไปสักนิดหนึ่งนะกับอัตรา3:1ก็ได้3:1ก็ได้เพื่อนนะเพราะอย่าลืมไปว่านะตัวไนโตรเจนนี่นะมันจะทำหน้าที่ได้เร็วกว่าฟอสฟอรัสนะฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมเนาะการเดินทางของฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมมันจะช้ากว่าเพื่อนนะฟอสฟอรัสที่ต้นข้าวเอาไปใช้ในช่วงตั้งท้องนะมันจะช้ากว่าก็ไม่เป็นไรเพื่อนนะถ้าก็ถือว่าหวานได้ยิ่งตอนนี้กับนาปีนี้นะอย่างผมเนี่ยอยู่ทำหอมมะลิสุรินทร์ใช่ไหมล่ะนะ105เนาะคือพื้นที่มันแรงนะเพื่อนพื้นที่มันแรงนะมันแรงแล้วก็ไม่มั่นใจว่าน้ำจะมาตอนไหนนี่บอกตรงเลยว่าเนี่ยบางนาก็ยังไม่มีน้ำเลยนะยังไม่มีน้ำเลยนะก็อาจจะต้องเร่งหว่านช่วงนี้เพราะว่าเขาว่าพายุจะเข้าหลังปลายเดือนนี้หรือสิ้นก่อนกลางเดือนนี้นะพายุจะเข้าแต่เข้าหนักน้ำก็ท่วมก็หว่านลำบากนะเพื่อนนะหว่านลำบากหรือทำลำบากขึ้นนะพอพายุเข้าน้ำมาน้ำหลากมาเลยก็เท่ากับว่าการหว่านปุ๋ยนั้นแทบจะไม่ได้ผลมากนะเพื่อนนะจริงๆปุ๋ยถ้าจะให้ดีคือต้องน้ำน้อยๆเนาะเวลาเราหว่านปุ๋ยเนี่ยน้ำน้อยๆยิ่งเป็นปุ๋ยพวกนี้ด้วยปุ๋ยที่ใช้กับรับรวงเนี่ยก็เราต้องการให้ไอ้นี่เขาไปใช้อยู่แล้วเพื่อนใช่ไหมล่ะต้นข้าวเอาไปใช้ประโยชน์เต็มที่อยู่แล้วเราก็ต้องวิเคราะห์วินิจฉัยเอาเองนะเพื่อนนะกับการทำนาตรงนี้นะผมเองก็ไม่ได้จะบอกว่าต้องทำตามเหมือนหลายๆท่านที่บอกว่ารับรวงต้องประมาณเดือนสิ้นเดือนกันยาไปแล้วตุลาถึงจะดีที่สุดแต่ก็ว่าก็อยู่ที่มุมมองการทำนาแหละเพื่อนเนาะว่าใครจะเจอปัญหาอะไรเพราะทุกพื้นที่นั้นมันไม่เหมือนกันนะแต่ละนาแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันส่วนผมเองเมื่อก่อนคิดว่าจะรอไปช่วงกลางเดือนตุลาดีไหมค่อยไปหว่านรับรวงแต่คิดไปคิดมาก็เกรงพายุอีกเพื่อนนะเกรงพายุเกรงอะไรอีกนะก็เลยต้องแก้ไขด้วยการน่าจะหว่านประมาณก่อนกลางเดือนนี่แหละก่อนกลางเดือนนะหว่านรับรวงไปเลยเพื่อนนะก็ค่อยไปใช้ถ้าผมจะคิดจะใช้นะถ้าผมคิดจะใช้ก็คือถ้ามีเวลานะสำหรับคนมีเวลาก็แคลเซียมโบรอนเนาะพ่นทางใบนะเพื่อนสัก2-3 รอบเข้าไปช่วยไปเพราะว่าผมก็ได้เตรียมการไว้แล้วแคลเซียมโบรอนก็น่าจะประมาณไม่เกิน200-300 บาทนะเพื่อนนะพวกนี้เอามาใช้ในการช่วยทางใบเข้าไปเพื่อนนะก็เป็นมุมมองของผมนะในการทำนาเพราะว่ามันไม่มีสูตรตายตัวง่ายๆหรอกเพื่อนเพราะมันอยู่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเนาะลักษณะการนาหรือพื้นที่แปลงนานั้นแต่ละคนแต่ละที่ไม่เหมือนกันเนาะอยู่ที่จังหวะและเวลาด้วยนะสำหรับผมเองก็คงจะต้องหวานก่อนนะหวานก่อนเพราะเกรงว่าตัวพายุจะมาแล้วก็จะทำงานลำบากขึ้นเนาะก็อาจจะทำให้ทำยากขึ้นก็เลยต้องรีบหวานก่อนนะก็หวานก่อนเลยเพื่อนนะก็คลิปนี้ก็มาพูดมาคุยกับเพื่อนๆตามเขาเรียกอะไรตามประสบการณ์การวิเคราะห์เนาะผมก็ไม่ใช่ตัวเก่งตัวอะไรแล้วแต่ว่าวิเคราะห์ปัญหาวิเคราะห์ข้าวตัวเองก็ว่าไปตามนั้นแล้วก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆในคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมก็นะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามลุงพงษ์ชาแนลนะก็ผมก็จะนำเสนอเรื่องข้าวเป็นหลักนะครับช่องนี้ผมจะนำเสนอเรื่องข้าวเป็นหลักเนาะประสบการณ์การทำข้าวทำนาของผมแต่ละปีแล้วก็
เรื่องข้าวต่างๆนะไม่ว่าอะไรผมก็จะมีความรู้อะไรผมก็จะมาเล่ามาบอกมาพูดมาคุยกับเพื่อนๆตลอดเวลานะครับผมคลิปนี้ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมสวัสดีครับ